I came across to this humble family who are living out here in the suburb. So this family, they're growing vegetables and supply it to the local markets here in town. They're very humble the way they live their life. Simple house and just only her and her 2 daughters and husband, but they have very large organic vegetable farms. So they grow many different kinds of vegetables from coriander, spring onion, lettuce, cabbage, and many more. So yeah, it's kind of sufficient lifestyles, I would say. According to her, they don't get rich from it, but it's okay to make a living out of it. สมมติเราลกพักกันนี่เราจะปลูกยังต่อนี่แต่เราสะดวกที่ใส่ผักยังเราขุดหนานตากแดดก่อนละใส่ผักบุ้งบ่หรือว่าที่บ้านผักกาดบ่ทีนะผักกาดในช่วงนี้ไปนี่มันทึกบ้านผักบุ้งนี่ได้แพงแต่ว่ามันนานใหญ่เข้า2 เดือนแหละโอเคแล้วอันสมมติว่าปริมาณแก้นผักบุ้งเราเคยว่านยามฝนเนาะมันได้100 โล100 ปลายน้อยนึงฉันว่านยามหนาวอย่างที่มันก็ได้50-60 โลทีนะแล้วก็ราคาก็แพงโลนึง9,000-10,000ยามนี่นะคันยามฝนทันละโล2,000-3,000ถ้าเทียบตอนโควิดกับเดี๋ยวนี้ราคาผักขึ้นประมาณจักเปอร์เซ็นต์โอ้โควิดเมื่อกี้นี่ว่าผักอันนั้นกระแพงอยู่ได้มันบ่มีผู้มาขายมาแต่นอกนะแต่บนอื่นมันขายแบบอยู่นี่แล้วขายภายในอยู่นี่เลยนะซุมื้อนี่มันผักมาแต่เวียงมาแต่เชียงขวางคนบ่ได้เฮ็ดหลายแล้วผักแพงเยอะกันหลายแล้วผักถึกสินะมันหญ้าหลายคนเดียวอันเฮ็ดเราบ่ได้มาลกหญ้าแน่ทั้งขุดนานผักแน่ทั้งอันตำหูกแน่ทั้งบุ่งผักว่านผักเอาขี้มักเดือยแน่มันหลายอย่างได้คนเดียวเฮ็ดไร่เวียคนเนาะใส่ขี้มักเดือยนี่ขุดนานผักกระโตคนที่จ้างเขาก็บ่มีเงินจ้างเขาก็เอาอันนาน 7-8,000 พุ่นนานนึงแต่ที่จริงมันก็บ่เลิกบ่แข่งดอกขุดเพราะว่านานเก่าดิขุดเอาเองบ่มีเงินจ้างแล้วเสียดายเงินไปซื้อกินกันเยอะใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะใส่นี่แหละนี่จะปุ๋ยมักเดือยกับขี้ฝุ่นธรรมชาติอันนี้ขี้มักเดือยนี่แหละใส่คือเขาเก็บตอนค่ำสิแล้วตอนเช้าจึงไปส่งบ่ค่ำที่เขาก็โทรให้เขาก็มาเอาเขามาเอาตอนค่ำแล้วตอนเช้าเขาไปค่ายออกไปตลาดเนาะมันผู้บ่ทันละมันใหม่ที่แรงเขาก็ออกไปส่งเขาก็ซื้อของกินมาเลยมื้อนี้ได้ประมาณ50 ปลายโลเนาะ2 นานที่เนาะโอเค55เท่าใด2,500 เนาะแล้วกัน2,500แล้วแล้วบัดนี้มาซื้อแก้นซื้อฝุ่นโอ้ยคันสิเว้าคันได้ราคาซ้ำหั่นล่ะบ่ได้เงินก็เกือบบ่ได้หยังเนาะก็แม่นเราไปซื้อเอาฝุ่นนี่คันพูดว่าฝุ่นขาวนี่มันก็ถุงนึงมันก็ 18,000 แล้วเนาะแก้นมันก็ถุง 55,000 ถุงนึง 18,000หั่นก็บ่แม่นซื้อถุงเดียวได้นะก็แม่น2 นานสำหรับ2 นานนี่ก็2 ถุงเนาะใส่2 เทื่อละถุงแล้วอันหอดน้ำหอดในอีกรอท่าเวลาอีกมันจะมาลกอีกแล้วไปส่งมาลกอีกคันขึ้นโล 10,000 สิก็พอได้เงินปัจจุบันนี้โลเท่าไหร่ปัจจุบันนี้วะโดยโล 11,000 ยังพอได้อยู่เนาะหอมกันเนาะมันพอน้ำเด้ถ้ามันบ่พอน้ำ Smells so good. This is coriander. แห้งหอมกันอีกฉันว่าเอาไว้ดุนๆให้มันออกทีนะน่ะเราเริ่มปลูกมาได้จักปีแล้วเริ่มปลูกผักนี่เฮ็ดสวนนี่หว่าโดยหน่อยเขาปลูกเฮ็ดก็ 5-6 ปีเลยได้5-6 ปีแล้วค่อยนี่มาอยู่ใหม่มาเฮ็ดน้ำเพิ่นใหม่นี่ก็2 ปีปลาย3 ปีนิดเลยเรานอกเนื้อจากปลูกผักเราเห็นยังเด้ค่อยเราตำหูกมาแล้วตำหูกโอ้เฮ็ดมีหูกอยู่หั่นว่ะนั่นแหละโอเคกลางหูกอันผักนี่ครับปลูกได้จักอาทิตย์จังได๋เก็บเกี่ยวนี่4 อาทิตย์ได้ลบก็พอได้เดือนนี่แหละอันอีกตามยามร้อนผันนานได้เด้โดนยามหนาวจังซี่ก็ไว้3 อาทิตย์ปลายหรือว่า4 อาทิตย์ได้ลบเราผักบงหั่นละแม่น40 มื้อแหละ
ผักบง40มื้อพุ่นน่ะ นั่นแหละ โอ้ ทันยามหนาวอยู่เลยทันยามร้อนก็3 อาทิตย์พูดลกกันลกแรกนะผมผู้เอาปล่อยมันยาวละ4 อาทิตย์ อ๋อเลย ผักสลัดก็ประมาณอันเดือนนึงคือกันแหละทั้งเบี้ยมันพร้อมบ้านเบี้ยว่าอันนั้นมาปลูกมาบ่งนะเดือนไปนั่นนี่ งามเลยเอาไปเฮ็ดสลัดกินคำแสบไว้หั่นน่ะขอบใจหลาย